สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะเช้านี้เราก็มาทำความสะอาดบ้านป้าอ้วนกันนะคะใช่มันอ้าวมากระตกมันอ้าวมากมากจริงจบ
อืม ผ้านั่นเลยน้องผ้าถู ก็ให้ป้าซื้ มัน อ ต้อง ไม้ ถอ แบ น บปั่น อย่างนี้มันต้องถอนอย่างนี้มันต้องถอนถอนให้ออกให้หมดนะคะคอมมานิสอย่างนี้มันต้องถอนเราจะเอาอันไหนมาก่อนไม่ได้ต้องเอามีดมาปาดมาถางเนาะประดาป้าแถวบ้านเนาะ หืม ไม่ต้องเอามีดมาถางมันไม่ได้มันไม่ขึ้น ถอนถูต่อแล้วก็จีบ
ติดอยู่บ่อนค่อยปลูกอันพักต้นใหม่ติดอยู่บ่อันที่มันค่อยปลูกใหม่นะมันติดไหม ติดเนี่ยติดแล้วเนี่ยแตกแล้วหนูจะเอาปุ๋ยนั่นมาโรยอยู่ยาก โอ้ที่งอว่ะ เนี่ยปุ๋ยที่โรยพอแล้วไอ้นั่นน่ะปุ๋ยไอ้ลูยูเรียที่เขาขาวที่เราไป อ๋อ ที่โบราณที่ไปเจอเนี่ยถึงจะเอาวันนี้ ต้นนั้นเจ้าหัวตะวัน รู้แล้ว อ๋อไปอีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งบ้านอะไรบ้านหลังนั้นบ้านอะไรนะตรงนั้นน่ะชื่อว่าเติมพลังหรือเติมโชค เป็นโชคมีโชคมีลาภ โชคลาภเติมพลัง เติมพลังคือควง เป็นไหมมะเขือนะ มี ที่ ลูก กำลังออกนะ มีลูกอยู่แล้วหนูจะเอาปุ๋ยเนี่ยมาใส่ปุ๋ยไอ้ ไอ้ยูเรียมาใส่ดู ปุ๋ยยูเรีย เดี๋ยวเราไปหาเสียมาเสียหญ้าใหม่อีกตัวสุข้างสุข้าวพี่น้องมาเรามาทำความสะอาดบ้านเติมโชคกันนะคะไม่ใช่ใช่อยู่นะคนโตมันก็อยู่แบบนี้นะมันพืชมันแบบมันไม่เนี่ยนะ มันต้องมีลูกน้ำมันจับรองใช่ไหม เออสวัสดีค่ะมาไปที่สองนะคะพี่วันนี้เรามาเติมพลังบวกกันนะคะ
มันมาจากไหนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี